ว่าจะสาวรถยังดีเลยเขาถามเขาเลยเขาว่าปักป้ายปักยังไทยลูกแล้วไม่ก็ได้แม่นแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเด้มันเรียบร้อยโครงการเขาแล้ว